ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมไปไหนมาไหนมีแต่คนบ่นเป็นเสียงเดียวกันในกรุงเทพเนี่ย40 องศาแตะวันนี้แล้วนะครับส่วนในต่างจังหวัดคุณผู้ชมครับอันดับหนึ่งอยู่ที่สุขโขทัยเมื่อวานนี้อุณหภูมิสุขโขทัยร้อนที่สุดในประเทศไทย 41.4 องศาเซลเซียสครับสุขโขทัยมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จะพูดถึงสัญลักษณ์ของฤดูร้อนลำปางฮะลำปางร้อนมาก คือเป็นสัญลักษณ์ทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวเลยลำปางเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าไปดูทางอำเภอตอนใต้ห่างจากตัวจังหวัดไปเนี่ยนะฮะห่างจากตัวอำเภอเมืองไปความร้อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 40.2 องศาเซลเซียสแต่ว่าที่อำเภอเถินของลำปาง 41 องศาเซลเซียสครับส่วนตัวเมืองลำปางก็ 40.2 องศานะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกของฤดูร้อนปีนี้ที่ลำปางอุณหภูมิแตะ 40 องศาเซลเซียสแล้วชาวลำปางเป็นยังไงกันบ้างรวมไปถึงชาวเหนือทั้งสุขโขทัยลำปางพิษณุโลกนครสวรรค์แถบนี้เนี่ยพอเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วจะร้อนมากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดของวันที่ผ่านมานะฮะเมื่อวันนี้ภาคเหนือเนี่ยจะอยู่ที่เพชรบูรณ์ 40.5 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นนครราชสีมาส่วนภาคกลางอยู่ที่กาญจนบุรีกรุงเทพอย่างที่บอก 40 องศาส่วนคาดการณ์ของวันนี้ภาคเหนือเนี่ยจะอยู่อุณหภูมิประมาณ 36-41 องศาเซลเซียสอีสานเนี่ยจะขึ้นไปที่ 39-41 องศากรุงเทพยังอยู่ที่ 37-40 นะครับคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนพื้นที่เป็นอย่างไรร่วมกันจัดรายการกันได้กับผมแล้วก็น้องเซนต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกันด้วยนะครับมันจะร้อนไประยะหนึ่งพอร้อนระยะหนึ่งก็จะเจอกับพายุฤดูร้อนความกดอากาศจากจีนที่แผ่ลงมา 13-16 มีนาคมนี้นะครับพายุฤดูร้อนจะเข้าไปที่อีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างขอให้เตรียมรับมือเพราะอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่พายุก็จะมาพร้อมกับฟ้าผ่าแล้วก็ลมกันโชกแรงต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมการรับมือ